ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าเส้นทางสู่ความสุขที่แท้จริงหรือนิพพานนี่แหละตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้น่ะมันอยู่ตรงไหนมันไม่ได้แค่อยู่ลอยๆบนฟ้าหรือเราเนี่ยต้องนั่งสมาธิจนลืมหายใจหรอกนะครับแท้จริงแล้วเส้นทางนั้นน่ะอยู่ตรงหน้าเราทุกวันนี้แหละรอแค่เรายื่นมือไปคว้าเท่านั้นเองเส้นทางนั้นก็คือมรรค8หรืออริยมรรค8นั่นเองครับ มรรคแปดเนี่ยก็คือการนำเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติจริงเปรียบเสมือนเราเนี่ยได้มีแผนที่ที่มันถูกปักหมุดได้อย่างชัดเจนเริ่มจากขั้นตอนเล็กๆไปจนถึงขั้นตอนใหญ่เลยใครที่เดินตามทางนี้จนสุดแล้วล่ะก็จะถึงจุดหมายปลายทางที่เรียกว่าความหลุดพ้นหรือนิพพานนั่นเองพระพุทธเจ้านะครับท่านไม่ได้ทิ้งคำสอนลอยๆว่าให้เราเป็นคนดีอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขหรือมีศรัทธาเท่านั้นท่านยังได้จัดระเบียบแบ่งเส้นทางออกเป็น8ขั้นตอนเพื่อให้เราได้เห็นภาพชัดเจนว่าเรานั้นควรทำอะไรคิดอะไรและทำยังไงลองคิดดูสิครับว่ามีคนปักหมุดขุมทรัพย์ให้เราบนแผนที่ขนาดเนี้ยแล้วยังปักแบบชัดเจนด้วยมันจะน่าตื่นเต้นแค่ไหนกันนะแต่ว่ามันน่าเสียดายหน่อยนะครับที่สื่อการเรียนรู้เกี่ยวกับมรรค8เนี่ยส่วนใหญ่แล้วโคตรน่าเบื่อเลยครับหรือเข้าใจยากชิบเป๋งเลยส่วนมากเนี่ยก็อาจจะเริ่มต้นด้วยรูปภาพแบบเป็นทางการเลยจัดเรียงองค์ประกอบทั้ง8ข้อแยกเป็น3หมวดหมู่ศีลสมาธิและปัญญาแล้วก็เริ่มสอนว่าอะไรที่ควรทำและอะไรที่ไม่ควรทำฟังดูแล้วมันก็เหมือนกับเราเนี่ยโดนเทศมากกว่าการชวนค้นหาอะไรสักอย่างนั้นแหละผลก็คือกลายเป็นว่าคนเนี่ยเบื่อกันครับแล้วก็ไม่อยากเดินตามเส้นทางนี้ต่อไปกันซะอย่างนั้นแหละแต่จริงๆแล้วเนี่ยคำสอนดั้งเดิมของพระพุทธเจ้าเนี่ยดึงดูดผู้คนเข้ามาได้อย่างน่าอัศจรรย์มากเลยนะครับหลายคนเนี่ยก็กลายเป็นสาวกของท่านเพียงแค่ได้ฟังท่านสอนเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละอะไรกันเนี่ยต้องขอบอกเลยว่าเกิดว่าเรียนรู้เกี่ยวกับมรรค8แล้วโลกทัศน์ของคุณยังไม่สั่นคลอนเนี่ยก็แปลว่าคุณเรียนผิดทางแล้วล่ะฟังแบบนี้แล้วอยากจะลองอะไรแปลกๆใหม่ๆดูบ้างไหมครับวันนี้ผมจะให้ทุกคนได้รู้จักกับมรรค8โดยตรงจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้านั่นเองแหละครับอย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับตามผมมาทางนี้เพราะว่าผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังมันไม่ใช่เรื่องแต่งเลยนะครับแต่ว่าเป็นประโยคบทสวดในพระไตรปิฎกที่มีอายุถึง 2,200 ปีเลยทีเดียวชื่อว่า The Strength of the Elephant หรือเรานั้นอาจจะเรียกว่าพระสูตรกำลังช้างใช่แล้วครับชื่อเนี่ยก็ไม่ค่อยชวนอ่านเท่าไหร่เลยนะครับแต่สมัยก่อนเนี่ยมันก็ยังไม่มีคัมภีร์เป็นเล่มเลยก็เลยต้องใช้วิธีท่องจำกันปากต่อปากชื่อนี้มันก็เลยชวนให้จำง่ายหน่อยนะครับเอาจริงๆแล้วนะครับพระสูตรหรือบทสวดนี้เนี่ยเป็นบทสวดที่ค่อนข้างน่าสนใจที่สุดบทหนึ่งเลยนะครับเพราะเป็นครั้งแรกเลยเนี่ยที่พระพุทธเจ้าเองได้อธิบายถึงมรรค8ให้กับคนนอกได้รับฟังคนนอกส่วนมากนะครับก็จะมาด้วยความสงสัยไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นครูที่ชี้ทางสว่างจริงหรือเปล่าหรือแค่หลอกลวงคนเท่านั้นนะแต่พอฟังจบความสงสัยอะไรก็หายหมดทันทีโดยที่ไม่ต้องเอ่ยปากถามด้วยซ้ำเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเข้าใจความหมายของบทสวดนี้ด้วยกันนะครับในระหว่างที่ฟังไปด้วยเนี่ยมันก็เหมือนกับคุณได้มีไกด์ที่คอยแนะนำคุณอยู่ข้างๆนั่นแหละครับหวังว่าจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับเอาละมาเปิดตำราพระสูตรกำลังช้างกันเลยวันหนึ่งนะครับมีพราหมณ์นามว่ายานุโสนินเขากำลังเดินทางด้วยรถม้าระหว่างทางเนี่ยเขาก็บังเอิญพบเจอกับเพื่อนเก่าคนหนึ่งชื่อปิโรติกาหลังจากทักทายกันตามธรรมเนียมเสร็จสับปิโรติกาเนี่ยเขาก็เล่าว่าเขาเพิ่งไปพบเจอกับผู้สอนทางสว่างมานามว่าโคตมะในยุคสมัยนั้นนะครับในแคว้นมคธของอินเดียเนี่ยก็จะมีคนดังคนหนึ่งครับซึ่งได้สมญานามว่าผู้รู้แจ้งผู้คนเนี่ยก็ต่างพากันเลื่อมใสศรัทธาไปฟังเทศน์ฟังธรรมกันมากมายแล้วทีนี้เนี่ยก็มีพราหมณ์คนหนึ่งที่ชื่อจานุสโสนินเรียกได้ว่าเขาเนี่ยเป็นพราหมณ์เบอร์ต้นๆเลยก็ว่าได้เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมแถมยังเคยเห็นนักบวชมานักต่อนักหลายรูปต่อหลายรูปแล้วแต่ท้ายสุดก็เลิกเชื่อไปหมดแล้ว
เพราะแต่ละคนเนี่ยก็อ้างว่าตนเป็นผู้รู้แจ้งเหมือนกันหมดแล้วทีนี้นะครับจานุโสนินเนี่ยก็เลยถามเพื่อนเก่าครับพิโลติกาว่าท่านคิดว่าโคตมะเนี่ยเป็นปราชญ์จริงหรือเปล่าพิโรติกาก็เลยตอบว่าปัญญาของข้าถ้าเทียบกับท่านผู้นั้นแล้วปัญญาของข้าเปรียบได้ดั่งกับแสงหิ่งห้อยแต่ท่านผู้นั้นดั่งแสงตะวันจานุโสนินได้ยินเช่นนั้นก็เลยชมว่าโอ้โหพูดดีนี่แต่พิโลติกาเนี่ยก็กลับบอกว่าข้าพเจ้าไม่รู้จะกล่าวสรรเสริญพระโคตมะได้อย่างไรท่านอาจจะเป็นผู้ที่เราเคารพยกย่องยิ่งกว่าสุดยอดแห่งสรรพสิ่งทั้งมนุษย์และเทวดาต่างก็สรรเสริญพระองค์โอ้โหครับเมื่อยานุโสนินเนี่ยได้ยินดังนั้นนะครับก็กระตุ้นต่อมเผือกของเขาทันทีเลยครับแต่ว่านะครับมันก็ดันแอบแฝงไปด้วยความอิจฉาริษยาเล็กน้อยจานุโสนินนะครับก็เลยถามกลับไปว่านี่ท่านแล้วท่านรู้ได้ยังไงล่ะท่านผู้นั้นเป็นปราชญ์จริงๆท่านมั่นใจได้อย่างไรปิโลติกานะครับเมื่อได้ยินเช่นนั้นเนี่ยเขาก็เงียบไปสักครู่หนึ่งครับก่อนที่เขาจะกล่าวขึ้นว่างั้นท่านลองนึกภาพพรานล่าช้างฝีมือเยี่ยมนะที่เดินเข้าไปในป่าแล้วพบเข้ากับรอยเท้าของช้างขนาดมหึมาเพียงแค่รอยเท้านี่แหละก็สามารถบ่งบอกได้แล้วว่ามันมีช้างเผือกเชือกใหญ่ที่สถิตอยู่ในป่าแห่งนี้ในทำนองเดียวกันข้าพเจ้าเนี่ยไม่ได้เห็นรอยเท้าช้างเพียงแค่รอยเท้าเดียวเท่านั้นนะครับแต่ข้าพเจ้าเนี่ยเห็นถึง400เลยทีเดียว400นี้เนี่ยมันอยู่ในตัวของอาจารย์โคตมะรอยเท้าเหล่านี้เนี่ยแหละเผยให้เห็นว่าพระองค์เป็นผู้เบิกบานที่แท้จริงส่องหนทางที่ถูกต้องและเหล่าสาวกเนี่ยก็ปฏิบัติตามแนวทางนั้นอย่างเคร่งครัดอีกนะท่านว่าแต่รอยเท้าเหล่านั้นน่ะมันคืออะไรล่ะจานุโสนินเนี่ยก็ร้อนรนซักไซ้อยากรู้เข้าทันทีเลยนะครับทีนี้เนี่ยปิโรติกาก็เล่าต่อเลยนะครับว่ารอยเท้าแรกเนี่ยมันเกิดจากเหล่านักปราชญ์ผู้รอบรู้เก่งกาจในการถกเถียงดุจมือปืนที่แม่นยำแต่เดี๋ยวนะครับมือปืนเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่ในยุคนั้นนะครับแต่เราเนี่ยเปรียบเทียบให้มันเข้ากับยุคสมัยเฉยๆไปต่อโดยผู้คนเหล่านี้ก็จะแสวงหาและทำลายปรัชญาด้วยความสนุกสนานเมื่อพวกเขาเนี่ยนะครับรู้ว่าอาจารย์โคตมะจะมาเยือนในหมู่บ้านหรือเมืองใดเมืองหนึ่งพวกเขาก็จะเตรียมตัวโจมตีคำสอนของพระองค์เลยโดยคิดค้นคำถามล่วงหน้าคาดการคำตอบไว้แล้วก็วางแผนโต้แย้งไว้ในทุกประเด็นเลยด้วยเมื่อถึงคราวพบปะพระองค์ก็แสดงธรรมะแก่พวกเขาด้วยความลึกซึ้งพอจบการบรรยายเท่านั้นแหละพวกนั้นเนี่ยถึงกับลืมสคริปต์ที่เตรียมเอาไว้เลยสุดท้ายก็ปล่อยวางอาวุธแห่งการโต้แย้งและแล้วก็กลายเป็นสาวกของพระองค์ไปเสียเองและนี่แหละท่านคือสิ่งที่ข้าได้เห็นจากพระอาจารย์โคตมะสิ้นเสียงเล่าจบนะครับจานุโสนินเนี่ยก็นั่งนิ่งเลยครับใบหน้าเนี่ยฉายแววครุ่นคิดอย่างหนักเลยอาจจะมีความคิดลึกๆนะครับที่อาจจะอยากท้าทายพระอาจารย์โคตมะหรือพระพุทธเจ้าแฝงอยู่เล็กน้อยนะยานุโสนีนะครับเขาเนี่ยก็คิดว่าตนเองก็มีชื่อเสียงในด้านของความรู้พอตัวอยู่เหมือนกันแต่ว่าเขาจะเอาชนะบุรุษผู้พูดน้อยคนนี้ได้หรือเปล่านะยานุโสนีน้อมคำนับขอบคุณปิโรติกาแล้วก็เลยตัดสินใจเดินทางไปพบครูผู้ชี้ทางสว่างนี้ด้วยตัวเองเอาละเบรกก่อนแป๊บหนึ่งตรงนี้นะครับตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่ครับคุณกำลังรับชมคลิปนี้เรื่องราวคำสอนของพระพุทธเจ้าบางทีคุณอาจจะเหมือนยานุโสนีผู้นั้นก็ได้นะครับผู้มาดูว่าพุทธศาสนาเนี่ยมีอะไรหรือคุณอาจจะเหมือนกับพวกนักปราชญ์พวกนั้นที่พยายามอยากหาข้อบกพร่องในธรรมะคล้ายๆกับจอร์แดนปีเตอร์สันกับคริสโตเฟอร์ฮิลเซนในสมัยอินเดียโบราณหรือบางทีนะครับคุณนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นเหมือนกับปิโลติกาที่เชื่อในปัญญาของพระพุทธเจ้าแล้วมาที่นี่เพื่อทบทวนหารสชาติของธรรมะแต่ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามเรื่องราวเนี่ยมันเริ่มต้นจากพวกเรานักล่าปัญญาที่เดินทางเข้าไปในป่าเพื่อตามหาความจริงยานุโสนีเนี่ยก็คือตัวแทนของพวกเรานั่นเองครับเราก็เหมือนกับยานุโสนีที่เดินทางข้ามหุบเหวฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนะครับชีวิตเขาเนี่ยก็เหมือนกับรอยเท้าช้างที่ทิ้งไว้รอยเท้าเหล่านั้นเนี่ยก็บ่งบอกถึงเรื่องราวของเขารอยเท้าเล็กๆเนี่ยก็
ก็บอกว่าครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นเด็กน้อยรอยเท้าที่ใหญ่ขึ้นก็บ่งบอกว่าเขาเนี่ยเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่รอยเท้าที่ลึกลงไปก็เล่าว่าเขาได้เรียนรู้และเติบโตขึ้นจากประสบการณ์ต่างๆแต่ว่าคลิปนี้เองนะครับก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งรอยเท้าหนึ่งสำหรับคุณรอยเท้าที่บอกเล่าเรื่องราวของคุณเองเรื่องราวที่คุณกำลังจะพบเจออยู่จานุโสนีเดินทางไปหาพระโคตมะพระอาจารย์ผู้เรื่องชื่อเพื่อขอคำแนะนำเรื่องชีวิตแล้วเขาเนี่ยก็ได้เล่าบทสนทนาที่เขาได้มีกับพิโลติกาเพื่อนของเขาให้โคตมะฟังพิโลติกาบอกว่าชีวิตเนี่ยเปรียบเสมือนรอยเท้าช้างรอยเท้าช้างเหล่านี้เนี่ยบอกเล่าเรื่องราวของเรารอยเท้าที่ใหญ่โตก็บอกเล่าว่าเรามีพลังและมีความสามารถรอยเท้าที่ลึกลงไปก็บอกว่าเรามีรากฐานที่มั่นคงพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านฟังแล้วท่านก็บอกว่าคำเปรียบของปิโลติกาเนี่ยยังไม่สมบูรณ์รอยเท้าที่ใหญ่โตอาจไม่ใช่ช้างไพรเสมอไปช้างตัวเมียตัวโตก็มีรอยเท้าใหญ่ได้เช่นกันพรานล่าช้างเนี่ยเมื่อพวกเขาได้พบกับรอยอื่นๆเช่นรอยข่วนรอยงาเศษกิ่งไม้พวกเขาก็ยังจะไม่สรุปชัดเจนเช่นกันเพราะรอยเหล่านั้นอาจจะเกิดจากช้างตัวเล็กก็ได้แต่ถ้าหากพรานนั้นยังคงตามรอยต่อไปเรื่อยๆแล้วล่ะก็ท้ายสุดก็จะพบเข้ากับช้างพลายยืนสง่าอยู่กลางทุ่งโล่งเท่านั้นแหละเขาจึงจะสรุปได้ว่านั่นน่ะคือช้างพลายพระพุทธเจ้ายังกล่าวอีกว่าคำเปรียบเปรยของปิโลติกาเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงความผิวเผินของความศรัทธาปิโลติกาเนี่ยเชื่อว่ารอยเท้าที่ใหญ่โตย่อมเป็นช้างพลายเสมอไปแต่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าเรื่องเนี้ยไม่สามารถจะสรุปได้อย่างง่ายดายเช่นนั้นเราต้องพิจารณาจากหลักฐานอื่นๆประกอบกันอีกความศรัทธาของเราก็เช่นกันครับเราเนี่ยต้องพิจารณาอย่างรอบคอบเลยไม่ควรเชื่ออะไรง่ายๆเพียงเพราะได้ยินมาหรือได้เห็นคนอื่นเขาทำกันพระพุทธเจ้านะครับท่านก็เลยสอนจานุโสนีว่าเราเนี่ยควรศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยตัวตนของตัวเองไม่ควรเชื่ออะไรง่ายๆเพียงเพราะคนอื่นบอกให้เราเชื่อพอจานุโสนีนะครับได้ยินดังนั้นแล้วล่ะก็ต่อมซาบซึ้งเนี่ยก็ผุดขึ้นมาเลยล่ะครับเขาเข้าใจแล้วว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยลึกซึ้งและมีความสำคัญเพียงใดนี่แหละครับคือที่มาของอริยมรรค8หรือมรรคที่มี8ประการเส้นทางแห่งการฝึกฝนของเหล่าศิษย์พระพุทธเจ้าบอกเลยนะครับฟังครั้งแรกเนี่ยอาจจะท้อใจหน่อยนะครับการปฏิบัติแบบที่มันจริงจังแบบที่เราต้องบวชทิ้งบ้านทิ้งเรือนต่างจากการนั่งสมาธิคลายเครียดเฉยๆนะครับบางทีนะครับหนทางสู่นิพพานเนี่ยอาจฟังดูแล้วมันหฤโหดเกินเอื้อมแต่ลองคิดดูดีๆสิครับถ้าบัวขาวบัญชาเมฆเนี่ยมาสอนมวยหรือว่าอีลอนมัสก์เนี่ยมาสอนหาเงินคุณจะท้อใจไหมครับจะเทียบตัวเองกับระดับปรมาจารย์หรือเปล่าแน่นอนครับว่าเปล่าเลยแต่เราเนี่ยต้องพยายามเก็บเกี่ยวทุกเทคนิคเพื่อพัฒนาตัวเองอยู่แล้วเช่นเดียวกันครับกับคำสอนของพระพุทธเจ้าบนเส้นทางนี้คุณต้องทำแค่2 อย่างครับเริ่มต้นและเดินต่อไปผมว่าตอนนี้คุณพร้อมแล้วล่ะงั้นเรามาฟังพระพุทธเจ้าปูเส้นทางสู่เจติสุขกันเลยเถอะครับบุรุษผู้สำเร็จด้วยตนเองปรากฏขึ้นในโลกนี้ท่านผู้นั้นสอนธรรมทั้งในรายละเอียดและสาระสำคัญเรื่องราวเนี่ยก็ยังคงดำเนินต่อไปรอยเท้าช้างทอดยาวเข้าไปสู่ป่าลึกเส้นทางสู่ความจริงนั้นก็รออยู่เบื้องหน้าพร้อมให้เหล่าผู้กล้าออกเดินทางในอดีตการมีพ่อค้าวานิชคนหนึ่งได้ฟังธรรมะแล้วเกิดศรัทธาเขาคิดว่าชีวิตของเขาเนี่ยถ้ายังอยู่บนเรือนหอนั้นมันก็คงจะยากเหลือเกินที่จะดำเนินตามหลักศีลธรรมอันบริสุทธิ์ได้เปรียบได้เสมือนกับเปลือกหอยที่ขัดจนเรียบสนิทหลังจากคิดอยู่นานเขาก็ตัดสินใจทิ้งสมบัติทั้งน้อยทั้งมากบอกลาญาติมิตรสหายทั้งหลายไว้เบื้องหลังโกนผมสวมอาภรณ์และก้าวเข้าสู่โลกแห่งบรรพชิตไม่น่าแปลกใจเลยนะครับที่พุทธศาสนาในยุคแรกนั้นน่ะถูกเรียกว่าหินยานเพราะเส้นทางสู่พุทธะในตอนแรกนั้นน่ะมันยากมากมันไม่ได้เหมาะสำหรับคนทั่วไปเลยนะครับแต่จริงๆแล้วมันมีไว้สำหรับผู้กล้าเพียงไม่กี่คนเท่านั้นแหละเส้นทางนี้มันก็เปรียบเสมือนกับบันไดสู่สวงสวรรค์สำหรับผู้ที่เจริญจิตวิญญาณสูงส่ง
สังเกตไหมครับทุกคนว่าคำว่าประเสริฐเนี่ยมักจะปรากฏอยู่ในหลักธรรมต่างๆเช่นอริยสัจสี่ขนาดอริยสัจสี่ก็ยังหมายถึงความจริงอันประเสริฐ4ประการเลยไม่ว่าอย่างไรก็ตามครับเส้นทางของเราเนี่ยก็เริ่มต้นด้วยทิฏฐิความเห็นชอบและสังกัปปะความดำริชอบสิ่งเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นองค์ประกอบของปัญญาเมื่อคนเรานะครับพบเจอกับธรรมะก็จะได้ปัญญาและเข้าใจความจริงของโลกใบนี้เหมือนกับว่าวงล้อแห่งธรรมะได้หมุนไปเรียบร้อยแล้วไม่ว่าคนนั้นจะใช้เวลานานเท่าไหร่ก็ยังอยู่ในเส้นทางสู่นิพพานทีนี้นะครับพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็ได้บอกถึงขั้นตอนต่อไปของมรรคนะครับเมื่อผู้ที่กำลังตามหาหนทางแห่งการดับทุกข์เนี่ยเข้าสู่เส้นทางแห่งสัมมณะแล้วเขาก็จะเริ่มปลูกฝังศีลเขาจะละเว้นการฆ่าสัตว์และปลูกฝังความรักความเมตตาต่อสรรพชีวิตเขาจะละเว้นจากการลักขโมยทรัพย์สินของผู้อื่นเขาจะละเว้นการมีเพศสัมพันธ์ที่ผิดศีลธรรมเขาจะละเว้นการพูดเท็จการพูดใส่ร้ายผู้อื่นการพูดคำหยาบคายการพูดไร้สาระและมุ่งมั่นที่จะพูดความจริงนำพาความสามัคคีเยียวยาผู้ฟังและมุ่งเน้นเฉพาะประเด็นสำคัญเท่านั้นเขาละเว้นแม้แต่การทำร้ายพืชพันธุ์เขารับประทานอาหารเพียงวันละมื้อเขาหลีกเลี่ยงความบันเทิงทั้งปวงเขาไม่ตกแต่งร่างกายด้วยเครื่องประดับของหอมหรือสิ่งอื่นใดเขาหลีกเลี่ยงความสะดวกสบายที่ไม่จำเป็นเขาไม่รับเงินทองเขามีความพึงพอใจกับเสื้อผ้าอาภรณ์ที่ปกป้องร่างกายและกินอาหารบิณฑบาตที่ประทังความหิวเช่นเดียวกับนกน้อยที่บินไปพร้อมกับปีกคู่กายไม่ว่าผู้แสวงหาการหลุดพ้นนั้นจะไปที่ใดเขาก็จะพกแค่เพียงสิ่งที่จำเป็นพื้นฐานติดตัวไปเท่านั้นนี่แหละครับทุกคนเส้นทางแห่งความประเสริฐนั้นมันไม่ได้เริ่มต้นแบบง่ายดายเลยมันคือชีวิตแห่งการละเว้นและความเรียบง่ายแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมก็คิดว่าสิ่งที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยครับเป็นเรื่องง่ายๆที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีความสุขในยุคสมัยนี้ยุคที่คนเราสะสมความร่ำรวยความหรูหราและความสะดวกสบายมากกว่าที่เคยแต่ในขณะเดียวกันนะครับความเครียดความซึมเศร้าและการฆ่าตัวตายเนี่ยก็ดันพุ่งสูงจนถึงจุดสูงสุดซะอีกล่ะนักวิจัยยุคใหม่ต่างๆเนี่ยก็พากันค้นพบประโยชน์ของความไม่สะดวกสบายที่ส่งผลดีต่อสุขภาพซึ่งแท้จริงแล้วพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ได้พูดถึงเรื่องนี้มานานกว่า 2,000 ปีแล้วนะครับประเด็นสำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือการละทิ้งทางโลกตามแนวทางของพระพุทธเจ้าไม่ใช่การกดทับในหลายสำนักการบำเพ็ญตบะเนี่ยมีจุดประสงค์เพื่อเสริมสร้างจิตใจผ่านการต่อสู้ภายในกับแรงปรารถนาตามธรรมชาติของเราจะเห็นได้ชัดเจนที่สุดจากการที่นักบวชบางกลุ่มนะครับเขาทรมานร่างกายเพื่อเอาชนะก็เอาชนะร่างกายตนเองนั่นแหละครับผลลัพธ์น่ะมันจะเป็นยังไงนั้นมันไม่สำคัญหรอกพระพุทธเจ้าเองก็เคยลองใช้วิธีนี้มาแล้วเหมือนกันแต่ท่านน่ะก็ค้นพบว่าเส้นทางนี้มันไม่ได้นำพาไปสู่การรู้แจ้งหรือการหลุดพ้นจริงๆได้เลยและพระองค์เนี่ยก็ยังบอกอีกว่าการพยายามบังคับหรือควบคุมร่างกายให้เป็นไปตามใจของเราเนี่ยเป็นหนทางที่ง่ายที่สุดที่จะกลายเป็นการหมกมุ่นอยู่กับมันแทนมันก็หมายความว่ามันจะทำให้เราเนี่ยคิดถึงร่างกายของเราอยู่ตลอดเวลาคอยตรวจสอบร่างกายว่ามันเนี่ยทำตามที่เราต้องการหรือไม่ซึ่งก็จะทำให้เกิดความเครียดความวิตกกังวลได้ง่ายๆเลยนะครับในแนวทางการใช้ชีวิตแบบพุทธะที่เน้นการละทิ้งความยึดติดกับโลกและวัตถุแต่ให้เน้นที่สติครับความเข้าใจและการเปลี่ยนแปลงเป้าหมายเนี่ยมันไม่ใช่การพยายามบังคับหรือควบคุมสัญชาตญาณและความปรารถนาเลยแต่เป็นการฝึกฝนเพื่อเข้าใจสัญชาตญาณและความปรารถนาและผลลัพธ์ของมันก็จะแยกแยะสิ่งที่ทำให้เกิดความทุกข์กับสิ่งที่ทำให้ความทุกข์นั้นเบาบางลงเมื่อเราเข้าใจสัญชาตญาณและความปรารถนาแล้วเนี่ยการนำพาจิตใจคำพูดและการกระทำของเราเพื่อให้ไปสู่หนทางแห่งการดับทุกข์ก็จะเป็นเรื่องง่ายขึ้นพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงสอนว่าการพูดที่ถูกต้องการกระทำที่ถูกต้องและการประกอบอาชีพที่ถูกต้องเนี่ยถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยครับเพราะมันจะช่วยให้เรา
ดำเนินชีวิตอย่างกลมกลืนกับโลกและผู้อื่นได้แต่จริงๆแล้วศีลธรรมเหล่านี้ล้วนมีเป้าหมายในการพัฒนาจิตใจเรานั่นเองทั้งนั้นอันดับแรกเลยนะครับเราเนี่ยต้องฝึกฝนวินัยและสติในโลกภายนอกเช่นการพูดความจริงการไม่โกหกไม่พูดว่าร้ายผู้อื่นเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันล้วนแล้วแต่เป็นการฝึกสติเป็นการฝึกคิดก่อนพูดทั้งนั้นแหละครับจากนั้นนะครับเราก็นำวินัยและสติมาฝึกกับร่างกายและประสบการณ์ทางประสาทสัมผัสเช่นการกินอาหารอย่างพอดีไม่เบียดเบียนผู้อื่นแล้วเราก็ฝึกฝนวินัยและสติกับสภาวะทางจิตใจเช่นการฝึกสมาธิเจริญสติโดยการทำกิริยาต่างๆก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินจงกรมหรือการทำโยคะก็ตามแล้วในที่สุดเนี่ยเราก็จะก้าวข้ามจิตใจไปสู่มิติที่ละเอียดอ่อนที่สุดของประสบการณ์เช่นเข้าถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติเปรียบเสมือนกับพลานช้างที่เดินลึกเข้าไปในป่ายิ่งเดินลึกเข้าไปเท่าไหร่ก็ยิ่งค้นพบสิ่งใหม่ภายในตัวตนมากขึ้นเท่านั้นแต่ละขั้นตอนของการแสวงหาความจริงเนี่ยก็จะช่วยเตรียมความพร้อมให้กับผู้แสวงหาก้าวเข้าไปสู่ขั้นตอนต่อไปพาเราเข้าไปสำรวจภายในตัวเองให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นหากเห็นรูปใดได้ยินเสียงใดได้กลิ่นใดลิ้มรสใดสัมผัสใดหรือคิดปรุงแต่งสิ่งใดก็ไม่ปล่อยให้ใจจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นไม่ปล่อยให้ความสนใจใดนำพาไปสู่การยึดมั่นถือมั่นเขาจะรู้เท่าทันว่ายามใดที่ขาดสติต่อประสาทสัมผัสยามนั้นคือยามที่กิเลสก่อตัวขึ้นและภายหลังที่กิเลสก่อตัวขึ้นย่อมนำไปสู่ความทุกข์ทรมานด้วยเหตุนี้ผู้แสวงหาจึงฝึกฝนสติอยู่เสมอคอยสังเกตพิจารณาการเคลื่อนไหวของร่างกายตัวเองอยู่ทุกขณะไม่ว่ายามกินยามถ่ายยามทำงานยามพักผ่อนตอนพูดตอนนิ่งตอนตื่นนอนหรือตอนหลับตอนเย็นตอนนั่งล้วนแล้วแต่ดำรงอยู่ในความรู้ตัวทั้งนั้นคือว่าคนที่แสวงหาความจริงนะครับพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยก็จะต้องฝึกตนเองให้รู้เท่าทันอารมณ์ความคิดความรู้สึกของตนเองนั่นแหละครับไม่ให้ใจเนี่ยไปยึดติดกับสิ่งต่างๆสิ่งใดๆพวกเขาจะต้องคอยฝึกฝนสติอยู่เสมอคอยสังเกตพิจารณาการเคลื่อนไหวของร่างกายอยู่ทุกขณะไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ที่ไหนก็ล้วนแล้วแต่ดำรงอยู่ในความรู้ตัวและนี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้พวกเขานั้นแตกต่างจากมนุษย์ทั่วไปและเมื่อพวกเขานั้นทำทุกอย่างในชีวิตให้เรียบร้อยฝึกฝนตัวเองให้รู้จักควบคุมสติและรู้ตัวอยู่เสมอจิตใจก็จะสงบลงจากนั้นก็จะหาสถานที่ที่เงียบๆเหมาะต่อการนั่งสมาธิหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วก็จะเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้นนั่งลงขัดสมาธิตั้งลำตัวให้ตรงแล้วเพ่งความสนใจไปที่การเจริญสติผู้แสวงหานั้นจะต้องเผชิญกับอุปสรรคทั้ง5อย่างอุปสรรคเหล่านี้นะครับก็จะถูกเอาชนะไปทีละขั้นทีละขั้นอุปสรรคแรกเลยก็คือความปรารถนาผู้แสวงหานั้นจะต้องปล่อยวางจากความปรารถนาอุปสรรคที่2ก็คือความโกรธและโทสะจริตอุปสรรคที่3ก็คือความง่วงซึมผู้แสวงหาจะฝ่าฟันอุปสรรคนี้ด้วยความหมั่นเพียรอุปสรรคที่4ก็คือความกังวลและความรบกวนผู้แสวงหาจะนำพาจิตใจให้สงบกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีชายหนุ่มคนหนึ่งนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้เขาเนี่ยก็พยายามอย่างหนักเลยที่จะฝึกจิตใจให้สงบแต่ด้วยความสงสัยและความไม่แน่ใจเข้ามาบดบังความคิดของเขาเองเขาพยายามและละทิ้งมันไปแต่มันก็ยากเหลือเกินสักพักหนึ่งชายหนุ่มก็รู้สึกสงบลงจิตใจของเขาเริ่มนิ่งขึ้นเขาเริ่มสามารถจดจ่ออยู่กับลมหายใจของตัวเองได้แล้วสักพักหนึ่งเขาก็เริ่มไม่วอกแวกเขารู้สึกว่าตนเองเนี่ยกำลังก้าวสู่บางสิ่งที่มันยิ่งใหญ่มากในที่สุดชายหนุ่มก็เข้าสู่ฌานแรกจิตของเขานั้นสงบสุขอย่างสมบูรณ์เขารู้สึกสุขใจอย่างเหลือล้นเขาลืมโลกภายนอกไปหมดสิ้นเขาหลงอยู่ในห้วงแห่งสมาธิพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็ได้เปรียบจิตใจที่ยังไม่ได้รับการฝึกฝนเหมือนปลาที่อาศัยอยู่ในน้ำปลานั้นคุ้นเคยกับชีวิตในน้ำเมื่อมีอิสระที่จะว่ายไปไหนมาไหนได้ตามต้องการแต่ถ้าหากถูกโยนขึ้นมาบนบกเมื่อไหร่แล้วล่ะก็ปลาเหล่านั้นก็จะรู้สึกสับสนและทำอะไรไม่ถูกไม่สามารถว่ายไปไหนได้เหมือนอยู่ในน้ำจิตของมนุษย์ก็เช่นเดียวกันครับจิตที่ยังไม่ได้รับการฝึกฝนนั้นน่ะมันก็จะไม่คุ้นเคยกับความสงบและความนิ่งเฉย
เมื่อมีความคิดความรู้สึกหรืออารมณ์เกิดขึ้นจิตก็จะหลงไปตามสิ่งเหล่านั้นไม่สามารถควบคุมตัวเองได้สติและสมาธิเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับจิตที่จะเข้าใจความจริงสติก็คือความรู้เท่าทันความคิดความรู้สึกและอารมณ์ของตัวเองสมาธิคือการจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยไม่วอกแวกจิตที่ยังไม่ได้รับการฝึกฝนนั้นจะขาดสติและสมาธิจึงไม่สามารถรู้เท่าทันความคิดความรู้สึกและอารมณ์ของตนเองได้ไม่สามารถจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นานๆเราเนี่ยจึงจำเป็นต้องฝึกฝนสติของเราให้สงบเลยนะครับจดจ่อและปราศจากกิเลสกิเลสเนี่ยก็คือสิ่งที่ทำให้จิตใจของเราเศร้าหมองวุ่นวายและทุกข์ทรมานการฝึกฝนให้จิตใจสงบจดจ่อและปราศจากกิเลสจะช่วยให้เราสามารถเข้าใจความจริงของชีวิตได้อีกด้วยแล้วเมื่อเรานะครับฝึกฝนจิตใจของเราเนี่ยจนสามารถควบคุมความคิดความรู้สึกและอารมณ์ของตนเองได้แล้วเราก็จะพร้อมสำหรับขั้นตอนสุดท้ายของเส้นทางแห่งการตรัสรู้นั่นก็คือการทำสมาธิแบบพุทธะการทำสมาธิแบบพุทธนั้นเป็นการฝึกฝนจิตให้สงบและจดจ่อและปราศจากกิเลสอย่างสมบูรณ์แบบแต่การทำสมาธิแบบพุทธนั้นมันก็ค่อนข้างอธิบายยากนะครับเพราะมันเป็นประสบการณ์ภายในที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยคำพูดนี่สิการทำสมาธิแบบพุทธเป็นการฝึกฝนจิตให้เข้าถึงสภาวะที่เปลี่ยนแปลงไปซึ่งสามารถเข้าถึงได้เฉพาะผู้ฝึกฝนที่มีประสบการณ์เท่านั้นฌานเนี่ยก็เป็นขั้นตอนการทำสมาธิที่สงบนิ่งอย่างสมบูรณ์คนที่เข้าถึงฌานจะรู้สึกมีความสุขสงบอย่างล้นเหลือลืมโลกภายนอกไปหมดเลยละครับแล้วก็จะจมอยู่กับสมาธิไปพักใหญ่เลยละครับแล้วฌานเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด4ขั้นแต่ละขั้นก็จะมีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอยู่นะครับปฐมฌานเนี่ยเป็นขั้นเบบีเลยละครับของการเข้าฌานคนที่เข้าปฐมฌานจะรู้สึกว่าตนเองเนี่ยรู้สึกสงบผ่อนคลายและมีความสุขนะครับทุติยฌานหรือฌานขั้นที่2นะครับคนที่เข้าฌานเนี้ยก็จะรู้สึกปิติและสุขใจมากยิ่งขึ้นเข้าไปอีกครับต่อมาตติยฌานคือฌานขั้นที่3คนที่เข้าตติยฌานเนี่ยก็จะรู้สึกสุขใจอย่างบริสุทธิ์ปราศจากกิเลสและสุดท้ายจตุตถฌานนะครับหรือว่าฌานขั้นที่4เนี่ยผู้ที่เข้าสู่ฌานนี้ก็จะรู้สึกสุขสงบอย่างสมบูรณ์เลยปราศจากทั้งความทุกข์และความสุขไปเลยฌานเนี่ยก็เป็นประตูสู่โลกแห่งการตรัสรู้คนที่เข้าฌานนะครับก็มีโอกาสที่จะเข้าถึงความจริงอันสูงสุดได้มากกว่าชาวบ้านทั่วไปหลายคนเนี่ยไม่เคยลองเข้าฌานเลยก็เลยเข้าใจผิดได้ง่ายๆนะครับงั้นเราลองมาฟังพระพุทธเจ้าเล่าเองเลยดีกว่าพระพุทธเจ้านะครับท่านก็บอกว่าคนที่เริ่มเข้าฌานขั้นแรกจะรู้สึกพึงพอใจที่ได้ละกิเลสความคิดก็จะนิ่งขึ้นเปรียบเสมือนรอยเท้าของช้างใหญ่แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าช้างอยู่ในป่าหรือเปล่านะต่อมาเมื่อความคิดของเรานิ่งขึ้นไปอีกขั้นฌานขั้นที่2ก็จะเกิดขึ้นครับทีนี้เราก็จะรู้สึกสงบครับแล้วก็สามารถจดจ่ออยู่กับที่ที่เดียวได้ไร้ความคิดฟุ้งซ่านตอนนี้นะครับมันก็เหมือนกับว่าเราได้เจอกับรอยเท้าที่มันใหญ่ยิ่งขึ้นไปอีกแต่ว่ามันจะเป็นช้างหรือเปล่านะหรือมันจะยังไม่ใช่ช้างกันแน่ต่อมานะครับเมื่อความพึงพอใจมันเริ่มเจือจางลงผู้ปฏิบัติก็จะเข้าสู่ฌานขั้นที่3ครับเกิดความสงบสงัดและรู้สึกตื่นตัวแล้วเปรียบได้กับรอยเท้าช้างในลำดับที่3แล้วในที่สุดนะครับด้วยการละทิ้งทั้งความสุขและความทุกข์เนี่ยผู้แสวงหาก็จะเข้าสู่ฌานระดับที่4สัมผัสกับความสงบและสติโดยปราศจากความรู้สึกใดๆนี่คือรอยเท้าช้างลำดับสุดท้ายเลยก็ว่าได้และนี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าเตือนเราอยู่เสมอครับว่าอย่ายึดติดกับสภาวะจิตใจอันประเสริฐจงจำไว้เสมอเมื่อคุณหลงไหลไปกับประสบการณ์ทางจิตวิญญาณประสบการณ์เหล่านั้นน่ะอาจเป็นย่างก้าวอันงดงามบนเส้นทางแต่ว่ามันไม่ใช่จุดหมายปลายทางนะครับเส้นทางแห่งการปฏิบัติตามแนวทางของพระพุทธเจ้าเนี่ยคือเริ่มต้นด้วยสัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปปะก็คือเริ่มต้นด้วยการเข้าใจธรรมะและการตั้งมั่นในการปฏิบัติธรรมนั่นก็คือส่วนปัญญาของเส้นทางปัญญาเกิดขึ้นเมื่อเราพบกับความจริงของชีวิตต่อมาก็คือสัมมากัมมวาจาสัมมากัมมันตะและสัมมาอาชีวะแล้วนี่แหละครับคือส่วนของศีลธรรม
เป็นการแสดงออกซึ่งเส้นทางการปฏิบัติจากภายในสู่ภายนอกก็คือเราเนี่ยก็จะปฏิบัติในด้านศีลธรรมโดยการพูดการคิดและการกระทำอย่างถูกต้องนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นเส้นทางแห่งการปฏิบัติจากภายในสู่ภายนอกอย่างแท้จริงเลยฟังแล้วดูว้าวใช่ไหมครับเส้นทางเหล่านี้เนี่ยมันก็ดูเหมือนกับว่ามันสมบูรณ์แบบแล้วใช่ไหมครับแต่ทุกท่านครับอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะฮะมันยังมีอีกหลายสิ่งเลยที่เรานั้นต้องได้เรียนรู้อีกเส้นทางแห่งการปฏิบัตินั้นมันยาวไกลมากเลยนะเพราะในที่สุดแล้วนะครับเราเนี่ยก็จะมาถึงหนทางแห่งความพยายามที่ถูกต้องนั่นก็คือสมาธิที่ถูกต้องและสติที่ถูกต้องการฝึกจิตใจแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเส้นทางที่เราจะหันเข้าสู่ภายในได้ดังนั้นนะครับหากทุกองค์ประกอบเนี่ยมันพร้อมอยู่แล้วทำไมพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าผู้แสวงหานั้นกลับยังไม่พบช้างพลายเลยนั่นเป็นเพราะเส้นทางเนี่ยมันไม่ใช่เส้นตรงแต่เป็นวงกลมต่างหากมันก็เหมือนกับวงกลมอื่นๆแหละครับมันจะสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อจุดสิ้นสุดของมันมาบรรจบกันกับจุดเริ่มต้นหลังจากผ่านทุกด่านแล้วผู้แสวงหาก็จะวนเวียนกลับคืนสู่ส่วนแห่งปัญญาแต่คราวนี้เนี่ยเขาก็จะได้รับปัญญามาด้วยตัวเองผู้แสวงหานั้นก็จะสามารถสัมผัสธรรมะด้วยตัวเองได้และนี่คือสิ่งที่เรียกว่าปัญญา3ประการสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นประสบการณ์ทางปัญญาที่เข้าถึงได้เฉพาะกับจิตใจที่ได้รับการฝึกฝนและบริสุทธิ์จนถึงความสมบูรณ์แล้วเท่านั้นการหาคำอธิบายให้กับประสบการณ์เหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องยากนะครับแล้วมันก็ง่ายกว่ามากที่เราจะบอกว่ามันเป็นแค่เรื่องเหนือธรรมชาติหรือภาพหลอนแต่ผมว่าอย่าเพิ่งด่วนตัดสินเลยนะครับความจริงก็คือเราไม่มีสิทธิ์ที่จะสรุปอะไรได้เกี่ยวกับปัญญาญาณที่สูงกว่าได้หรอกครับอารมณ์เหมือนกับเด็กวัยรุ่นนะครับที่คิดว่าตนเองเนี่ยรู้ทุกอย่างถ้ายังไม่เข้าใจถึงปัญญาญาณเนี่ยก็ควรจะมีวิจารณญาณแต่เราเนี่ยก็ต้องเปิดใจด้วยนะครับท้ายที่สุดแล้วเป้าหมายของหนทางนี้ก็คือปัญญาญาณครับอย่าลืมว่าปัญญาญาณเนี่ยก็คือมรรคมีองค์8นั่นแหละครับดังนั้นปัญญาญาณเนี่ยก็ประกอบไปด้วยมรรคและมรรคก็ประกอบไปด้วยปัญญาญาณทั้งหมดเนี่ยเติมเต็มวงล้อแห่งธรรมะจริงๆเลยนะครับที่สำคัญเลยก็คือปัญญาญาณเนี่ยต้องมาพร้อมกับการปฏิบัติและนี่คือวิธีที่พระองค์ทรงอธิบายถึงการบรรลุผลของมรรคคนที่ปฏิบัติธรรมอย่างแน่วแน่จิตใจจะสะอาดสว่างไสวจะสามารถย้อนลำลึกถึงชาติภพที่ผ่านมาได้เขาสามารถจำภพชาติที่ผ่านมาได้ตั้งแต่1ชาติ2ชาติ3ชาติจนถึง100,000 ชาติไปเลยทีเดียวเขาจะเข้าใจในชาตินั้นๆเขามีชื่อและรูปลักษณะเช่นใดประสบการณ์ของเขาเป็นแบบไหนและจุดประสงค์ของชีวิตของเขาเป็นเช่นไรประมาณนี้ครับแล้วพวกเขาเนี่ยก็จะสามารถจดจำภพชาติที่ผ่านมาของพวกเขาได้อย่างละเอียดด้วยปัญญานี่แหละครับดวงตาของพวกเขานั้นก็จะถูกเปิดออกเขาจะสามารถมองเห็นสัตว์ทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วและเกิดขึ้นมาใหม่ได้อีกครั้งเขาจะสามารถแยกแยะได้ว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นต่ำหรือสูงงดงามหรือน่าเกลียดโชคดีหรือโชคร้ายตามกรรมของพวกเขานั่นเองเขาจะเห็นว่าสัตว์ที่มีทัศนคติที่ผิดและการกระทำที่ผิดก็จะไปเกิดในภพภูมิที่ขาดแคลนเขาเห็นว่าสัตว์ที่มีทัศนคติที่ถูกต้องและการกระทำที่ถูกต้องก็จะไปเกิดในภพภูมิที่ล้นเหลือพวกเขาจะสามารถมองเห็นวงจรทั้งหมดเหล่านี้และกฎแห่งกรรมที่ปกครองมันได้แล้วในที่สุดเหล่าผู้แสวงหานั้นก็จะพิจารณาผ่านประสบการณ์โดยตรงของอริยสัจสี่พวกเขาเหล่านั้นก็จะเริ่มเข้าใจความไม่พอใจและเข้าใจหนทางที่จะนำไปสู่ความไม่พอใจหรือทุกข์นั่นเองแหละครับและพวกเขาก็จะเข้าใจนิพพานและเข้าใจหนทางที่จะนำไปสู่นิพพานได้ทั้งหมดนี้ก็เหมือนกับรอยเท้าของช้างขนาดใหญ่แต่ก็ยังมีผู้แสวงหาที่ไม่ได้สรุปว่ามีช้างพลายอยู่ในป่าพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้สรุปว่าพระโคตมะตรัสรู้ได้จริงและสอนมรรคที่แท้จริงอย่างถูกต้องแต่หัวใจและจิตใจของเขาได้รับปัญญาและหลุดพ้นจากกิเลสหลุดพ้นจากการเกิดและหลุดพ้นจากความโง่เขลาณป่าแห่งหนึ่งมีพรานหนุ่มนามว่าจันสุทศินกำลังแสวงหาความรู้และความจริงเขาเดินทางจากสถานที่หนึ่งไปยังสถานที่หนึ่งเพื่อศึกษากับครูบาอาจารย์ต่างๆแต่ก็ยังไม่พบคำตอบที่ตนเองต้องการ
วันหนึ่งจันสุทศิลป์ได้พบกับพระพุทธเจ้าที่กำลังแสดงธรรมะอยู่เขาก็เลยฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าด้วยความตั้งใจจากนั้นเขาก็เกิดศรัทธาในพระพุทธเจ้าเป็นอย่างมากพระพุทธเจ้าได้สอนธรรมะแก่จันสุทศิลป์อย่างมากมายแต่บทสนทนาหนึ่งที่จันสุทศิลป์จดจำได้อย่างแม่นยำที่สุดก็คือเมื่อใดที่บุคคลหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงเมื่อนั้นพวกเขาจะบรรลุถึงนิพพานจันสุทศิลป์ได้ไตร่ตรองถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่นานเขาเข้าใจว่านิพพานคือจุดหมายปลายทางของการแสวงหาของเขาวันหนึ่งจันสุทศิลป์ก็ได้มีโอกาสสนทนากับพระพุทธเจ้าอีกครั้งหนึ่งเขาก็เลยถามพระพุทธเจ้าว่าพระองค์เนี่ยคือผู้ที่ตรัสรู้แล้วจริงๆเหรอพระพุทธเจ้าก็เลยตอบว่าใช่แล้วเราได้ตรัสรู้แล้วเราได้บรรลุถึงนิพพานเมื่อจันสุทศิลป์เนี่ยได้ยินเช่นนั้นนะครับเขาก็ดีใจเป็นอย่างมากเขาเข้าใจแล้วว่าพระพุทธเจ้าคือผู้ที่สามารถชี้ทางนำทางให้เขาบรรลุถึงนิพพานได้ทีนี้จันสุทศิลป์ก็เลยขอพระพุทธเจ้าครับเรียกได้ว่าขอบวชเลยนั่นแหละครับและปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างเคร่งครัดเขามุ่งมั่นที่จะละกิเลสทั้งปวงแล้ววันหนึ่งก็บรรลุถึงนิพพานวันเวลาผ่านไปนะครับจันสุทศิลป์เนี่ยก็ได้เจริญสติและปัญญาจนสามารถละกิเลสได้ทั้งปวงเขาบรรลุถึงนิพพานได้ในที่สุดจันสุทศิลป์ก็ได้พบกับความสุขที่แท้จริงเขาก็เลยหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงแล้วไม่หวนกลับมาสู่วัฏฏะสงสารอีกต่อไปเรื่องราวของจันสุทศิลป์เนี่ยก็เป็นบทพิสูจน์แล้วนะครับว่าทุกคนเนี่ยสามารถที่จะบรรลุถึงนิพพานได้หากมุ่งมั่นนะครับที่จะปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าหากท่านคือคนหนึ่งที่กำลังแสวงหาความจริงและความสุขในชีวิตก็จงอย่าละความพยายามครับจงเดินตามเส้นทางแห่งธรรมะแล้วสักวันหนึ่งนะครับท่านก็จะบรรลุถึงเป้าหมายของท่านได้เช่นกันขอบคุณทุกท่านนะครับที่เดินทางมาด้วยกันจนจบคลิปนี้ผมขอแสดงความขอบคุณอย่างสุดซึ้งเลยนะครับต่อผู้ที่สนับสนุนและติดตามช่องของเราและขอขอบคุณทุกท่านล่วงหน้าเลยนะครับที่รับชมและแชร์และแสดงความคิดเห็นในวิดีโอนี้การสนับสนุนของท่านในทุกๆทางจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำงานต่อๆไปได้ขอให้พวกเราทุกคนนะครับไปถึงจุดหมายปลายทางของเราและอย่าลืมว่าสิ่งที่ท่านแสวงหาอยู่มันก็กำลังแสวงหาท่านอยู่เหมือนกันนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ